สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกห้วยจันทร์ค่ะยังไงต่อมากับครอบครัวค่ะมากับแฟนด้วยมากับแฟนนี่แฟนค่ะไม่ใช่พ่อเอาแล้วครับพูดสมุนเลยน้ำรอบรรยากาศนะคะน้ำไหลแรงมากตอนนี้นะคะเราจะพาเดินลงไปนะคะซึ่งน้ำไหลแรงมากเลยนะคะนู่นไอปอนอยู่เลยขออนุญาตเดินก่อนนะคะแป๊บนึงนั่นครับจะจับทำไมครับโอ้งานที่ดีเลยหนุ่มงานที่ดีครับค่ะนี่ก็คือบรรยากาศค่ะเดินทางนี้แหละโดนยางบนเลยก็ดูอยู่ก็นั่งนี่ลงมาตรงนี้ได้นะงานเยอะนี่ผมไปยื่นมันนี่ความโต๊ะนะบุญดีเลยนี่ก็น้ำแรงนะคะ แต่เราหันอีกข้างค่ะแล้วเราหันตรงนี้ก็ได้แดดมันแรงมากค่ะแดดอะไรครับแรงครับอย่างน้ำตาค่ะตอนนี้เนี่ยหน้าสดมากเลยค่ะผมก็หน้าพอดีครับไม่ได้หน้าเกลียดหน้าพอดีไม่ถึงกับหน้าเกลียดเป็นบ้าคนผีทะเลเราเลิกใช่ปะนั่งรับน้ำค่ะเราไม่กล้าหันไปทางนั้นค่ะน้ำมันแรงกว่าน้ำไหลพัดผ่านมันตัวโทรศัพท์หล่นครับไม่ใช่อะไรหรอกค่ะกลัวโทรศัพท์หล่นค่ะตอนนี้คนเริ่มบางเบาแล้วพอเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วชิวๆค่ะสบายๆกับวันหยุดค่ะเต้นลีลาดมาเหนื่อยก็